พี่เป็นคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีอีโก้เยอะไหมมั่นใจตลอดว่าตัวเองไม่เคยมีอีโก้เรื่องนักแสดงวันแรกที่เดินเข้าไปแล้วเขาถามเรา3 รอบว่าเราชื่ออะไรเช้ากลางวันเย็นกลายเป็นมีอีโก้นี่หว่าการเรียนต่างประเทศกับไทยมันต่างกันแค่ไหนแล้วมันมีข้อเสียของการไปอยู่ที่นั่นไหมมีครับแบบเอาแบบจับต้องได้เลยเราไม่ได้อยู่ในยุคฮอร์โมนกามิกาเซ่คือความรู้ที่จำเป็นของวัยรุ่นผมหายไปเยอะให้ความสำคัญกับความรักอยู่ที่อันดับไหนผมเคยสัมภาษณ์ทิ้งขว้างไว้ในรายการคุณว่ามันควรเป็น50-50ใช่ไหมผมขอแก้ตัวนะครับ มันควรเป็น100 กับ 100แต่คนละเวลามีทัศนคติกับผู้หญิงคนนี้อย่างไรบ้างในฐานะที่เขาเป็นแฟนเราคือสิ่งที่ผมพูดกับฟ้าตลอดว่าคืออยากทำอะไรก็ทำให้เขาเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเพราะผมชอบที่เขาเป็นตัวเองสวัสดีคุณนัทกิจริตนะคะสวัสดี ทุกคนไม่ได้บอกก่อนเชิญพี่นัทมาออกแล้วก็รู้สึกว่าคนน่าจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ในมุมเกี่ยวกับประเด็นความตายหรือว่าเรื่องต่างๆที่ก้อยอาจจะขออนุญาตซอกแซกเนื่องจากเราเป็นพี่น้องกันคนอื่นเขาอาจจะไม่กล้าถามเธอแต่เดี๋ยวฉันจะถามไปก่อนได้ครับคิดว่านัทกิจริตเป็นคนอย่างไรเวลาคนแบบว่า perceive พี่พี่คิดว่าคนนี้คือคนยังไงน่าจะสบายๆคือมันยากหมายถึงว่ามันมีเราที่แบบพยายามจะเป็นให้คนอื่นเนี่ยสมมติในที่ทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเรารู้ว่าเนี่ยภาระเราต้องเป็นที่พึ่งทางความคิดเรื่องนี้เหมือนในบริษัทเนี่ยครับมันก็จะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบกันเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอย่างเรื่องของเราสมมติเป็นเรื่องภายนอกเรื่องดีไซน์อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยแม่งเป็นเหมือนอัตโนมัติว่าต้องพัฒนาเรื่องนี้ตลอดเพราะว่าเราอยากทั้งโดนมองว่าเป็นที่พึ่งแล้วก็อยากเป็นที่พึ่งอันนี้คือแบบตั้งใจแต่ถ้าเกิดแบบไม่ตั้งใจส่วนมากก็จะออกมาเป็นแบบชุยเฉยๆไม่ตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยแบบหมายถึงจริงๆแล้วถ้าเราแบบว่าไม่ได้มีกรอบสังคมแบบถ้าเราแบบไม่ได้คิดอะไรอันนี้เป็นฟีดแบ็กเป็นคอมมอนฟีดแบ็กที่เราจะได้จากเพื่อนแบบซึ่งโชคดีมากนะเหมือนเพื่อนคนในชีวิตเราจะรู้สึกจะรักสิ่งนี้ที่เราเป็นเลย เขาดูสนุกคำว่าอะไรบ้างนะพี่แบบว่านัดไม่ไปซึ่งไม่ไปในที่นี้เพราะอะไรเพราะว่าขี้เกียจบ้างบางทีแบบตั้งใจจะไปแล้วแต่พอโมเมนต์จะไปแบบเชื่ออยากอยู่กับหมามากกว่าว่ะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ประเมินแล้วแบบไม่มีเราก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบตามใจตัวเองอะไรเงี้ยแสดงว่าเราก็เป็นคนมี private space ก็ไม่นะก็ใครก็มาบ้านได้นะแต่ว่าแค่อาจจะไม่ได้ขี้เกียจออกเป็นคนขี้เกียจออกไปเป็นคนไม่ชอบเดินทางอย่างสมมุติคนชอบเข้าใจผิดว่าเราไม่ชอบเที่ยวแต่เนี่ยชอบเที่ยวแต่รู้สึกว่าถ้าต้องเสียเวลาไปบนเครื่องบินเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยจะรู้สึกไม่อยากมากกว่าละสมมติว่าคนจะเข้ามาเป็นเพื่อนพี่อย่างเงี้ยครับเข้าด้วยวิธีไหนถึงจะกลายเป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆกับพี่ได้จริงๆไม่ต้องทำอะไรนะเพราะส่วนมากเราจะเป็นเราอยากรู้จักหรือสนใจแล้วถ้าเป็นคนที่พี่ไม่อยากสนใจถ้าเป็นเราไม่อยากรู้จักเราก็เราอาจจะนิสัยไม่ดีเรื่องเนี้ยคือถ้าเกิดเราไม่อยากรู้จักเราก็จะมีวิธีการแฮนเดิลให้มันแค่ผ่านไปได้อย่างช่วงวัยหนุ่มอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่าแบบพี่พุทธอยากทำงานกับก้อยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโอเคไปดูเป็นคนยังไงวะเชื่อเป็นคนจริงจังก่อนโอเคต้องทำกันบ้านให้มันเห็นหน่อยเว้ยเดี๋ยวมันไม่มาอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ทำเพราะเราอยากเฟกเราอยากรู้จักจริงๆแล้วแต่เราก็เชื่อว่ามันจะเซอร์แล้วแบบไม่คิดถึงเขาเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็คงเพราะเราโตไม่เหมือนกันเนาะอย่างตอนนั้นเราอยากรู้จักอยากทำงานกับก้อยให้เร็วที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าพอรู้จักกันแล้วเวลาหลังจากนั้นจะเป็นประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยพี่เป็นคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีอีโก้เยอะไหมเพราะว่าเรารู้สึกมันจำเป็นสำหรับเรามั้งโดยเฉพาะอย่างสมมติเวลาเราทำงานที่มันสัมพันธ์กับเรื่องรสนิยมเยอะๆเราต้องลีดทางความคิดให้ลูกค้าว่าอันนี้ดีไม่ดีเขียวหรือแดงหรือน้ำเงินหรือฟ้าหรืออะไรเงี้ยเราต้องเชื่อตัวเองประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วโชคดีที่ผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยเวลาที่เราตัดสินใจโดยใช้สัญชาตญาณเป็นเบสมันมักจะได้ผลลัพธ์โอเคสำหรับเราอีโก้มันไม่ได้ติดลบขนาดนั้นเนาะหมายถึงว่าเราเลยเรียกมันได้เต็มปากว่าอีโก้อะไรเงี้ยแต่คนอื่นอาจจะมีคำเรียกสิ่งนี้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยสำหรับเราอีโก้มันจำเป็นแล้วเราก็ชอบที่จะมีแต่ว่ามันก็จะชอบมีตัวแปลกๆมาเหมือนกันเช่นแบบอย่างปีครึ่งที่แล้วครับไปเป็นเอ็กซ์ตร้าไปเป็นซัพพอร์ตของซัพพอร์ตในซีรีส์ฝรั่งเศสเรื่องนึงมั่นใจตลอดว่าตัวเองไม่เคยมีอีโก้เรื่องนักแสดงเพราะเราแบบเฮ้ยกูสู้มากูแคสมาอะไรเงี้ยวันแรกที่เดินเข้าไปแล้วเขาถามเรา3 รอบว่าเราชื่ออะไรเช้ากลางวันเย็นกลายเป็นมีอีโก้นี่หว่าพอเป็นนักแสดงที่ได้รับการดูแลมาสักระยะหนึ่งเรา develop อีโก้นี้โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยพอเรากลับไปเริ่มใหม่ตอนนั้นก็คิดว่าแบบ
เชื่อกูไม่ใช่คนที่รักการแสดงเพียวๆแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยกูอาจจะรักทั้งหมดที่มันเป็นแล้วอะไรเงี้ยคือเราคุยกับตัวเองเรื่องนี้บ่อยเราเลยไม่ค่อยกลัวในการที่จะถกกับอีโก้ตัวเองนี่ชอบคุยกับตัวเอง ชอบสำรวจว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับประเด็นนี้ดี เดี๋ยวเราจะลงลึกกันไป แต่ขอบอกก่อนวันนี้นะคะทุกคน จะเป็น Last Supper EP แรกที่ก้อยจะคุยกับพี่นัทแบบยาวๆ ก้อยกลัวคนดูงง ก็เลยแวะชี้แจงนิดนึง ทีนี้พอพูดคำว่าอีโก้พอพูดมาอย่างนี้แล้วอะแล้วพอเรารู้ตัว เฮ้ย จริงๆ แม่งเรารู้สึกหงุดหงิดว่ะที่คนแม่งไม่ได้รู้จักเราขนาดนั้น แล้ว ending ของมันพี่ได้คำตอบกับตัวเองว่าอะไร คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะมันเป็นช่วงวีคแรกๆคือเราไปทั้งหมดประมาณ2 เดือนครึ่งเนาะเราเจอสิ่งนี้ตั้งแต่แบบวีคแรกๆอะไรเงี้ยดังนั้นสิ่งแรกที่คิดคือเอาตัวรอดก่อนต้องหาโหมดที่อยู่แล้วแบบสบายก่อนส่วนเรื่องดีลกับตัวเองผมว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะตอนนั้นคือคิดให้รอดก่อนอะไรแล้วมันก็ไปพบว่ามันมีข้อดีของการเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับเรากลับไปเห็นจริงๆว่าเชี่ยความเงียบแม่งยากความเงียบของการเป็นนักแสดงซัพพอร์ตแม่งยากสำหรับเราไปเลยตอนนั้นนะทั้งที่เราแม่งเสือกชอบคิดว่าเราเล่นซัพพอร์ตแล้วเราโอเคมันเหมือนมันได้สำรวจตัวเองเยอะครับการไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องภาษาด้วยมันเป็นภาษาที่2อะไรเงี้ยอิสระในการอิมพอไวส์มันก็น้อยลงความมั่นใจมันก็สั่นเหมือนกันอะไรเงี้ย โอเค จริงๆ คนรู้แหละว่าพี่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว แต่จริงๆ คือพี่เป็นสถาปนิกด้วยใช่ปะก็อยากรู้ว่าถ้าให้พี่เลือกบ้าน3แบบ พี่จะเลือกบ้านแบบไหน แบบแรกนะ เป็นแบบคันทรีอยู่ต่างจังหวัด อยู่เขาเปิดมาเจอแม่น้ำวิวแบบพักผ่อนเลย แบบที่ 2 คือแบบในเมืองโมเดิร์นสมาร์ทโฮมรู้สึกว่าชีวิตมันง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นโมเดิร์นแบบหรูหรามินิมอลอะไรอย่างเงี้ยเป็นโมเดิร์นในแบบเรา หรือแบบ 3 เป็นแบบ 20th century คือมีความแบบไม้มีสีสันมีสไตล์ขึ้นมาหน่อย 3 แบบพี่เลือกแบบไหน ถ้าแวดล้อมเราก็อยากอยู่ในเมืองแต่ถ้าลักษณะบ้านชอบแบบ20เคยเซอร์แล้วเคยแบบว่าเฮ้ยกูไม่ต้องการอินเทอร์เน็ต ไอเชี่ยไปมันนอก3 วันแทบตายทำงานไม่ได้เลยทรมานมากเราไม่ได้เซอร์ทางธรรมชาติขนาดนั้นเรายังต้องการเหมือนฟ a ซิลิตี้ในเมืองมาซัพพอร์ตมากๆอะไรเงี้ยการเดินทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันถูกหรือเปล่าแต่มันเหมือนถามว่าชอบสีอะไรพอมันต้องหาข้อดีในทุกสีบ่อยๆมันก็จะเริ่มมองมันไม่ได้เป็นชอบไม่ชอบครับมองมันเป็นแบบลักษณะนี้เป็นอย่างเงี้ยแฟกต์มันเป็นอย่างเงี้ยแฟกต์สไตล์นี้เป็นอย่างงี้อะไรเงี้ยอย่างตอนทำทีซิสก็จะโฟกัสไปที่บูโทลิสกับพวกกลุ่มที่มันเป็นเหมือนโพสต์โมเดิร์นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาทำงานจริงๆเราไม่ได้มีโอกาสทำงานอย่างนั้นเยอะสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจแล้วก็รักดีเทลปัจจุบันอยู่ดีอะไรเงี้ยเราว่าไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นเลยไม่ได้รู้สึกชอบหรือไม่ชอบแหละตอนนี้เท่ากับว่าถ้าตอนนี้เลือกบ้านนัดกิจริตคุณ ถ้าต้องเลือกแค่ one choice ว่าบ้านของนัดนะวัยนี้ ฉันมีเงินอยู่เท่านี้ คุณจะซื้อบ้านแบบไหน ถ้าผมมีเงินไม่จำกัดเลยนะผมจะทำบ้านเบสออนพฤติกรรม 100%หมายถึงว่าผมจะเข้าไปอยู่ก่อนอย่างบ้านเราตอนเนี้ยเราเข้ามาอยู่ก่อนประมาณ2 ปีครึ่งเพื่อที่เราจะได้ดราฟพฤติกรรมของเราเองว่าเรามีข้อดีข้อเสียอะไรเราชอบดรอปรองเท้าตรงนี้เราปกติตรงนี้พื้นที่กระรอกมาเยอะกระแตมาเยอะอะไรเงี้ยคือเราสตัดดี้บ้านก่อนแต่ปกติในกระบวนการทำงานเราจะมีเวลารู้จักไซส์น้อยใช่ไหมครับรู้จักไซส์แป๊บนึงแล้วก็จะต้องเริ่มกระบวนการทำบ้านละแต่อย่างเงี้ยพอมันเป็นเราเองโชคดีที่ป้ามันโอเคกับการอยู่กับบ้านไม่เสร็จเท่ากับว่า2 ปีคือพี่เข้าไปอยู่ในบ้านที่มีความโล่งประมาณหนึ่งแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป ใช่แล้วเราก็เหมือนมาร์กจุดโอเคเฮ้ยเชี่ยเราชอบเชลหนังสือเตี้ยว่ะมันเป็นดีเทลที่ปกติแล้วมันจะต้องฟอร์สให้มันเกิดขึ้นก็เลยลองมั่วๆครับแต่ก็เละเทะหมด เดือนหน้าก็จะจริงๆจะเสร็จแล้วหมายถึงว่าแบบเสร็จแล้วแล้วก็คิดว่าจะเริ่มสร้างจริงให้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่มันใช้เวลาครับแต่ถ้าเกิดเนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยจะเลือกช้อยส์นี้ใช่ที่นี้ขอย้อนไปวัยเด็กนิดนึงว่าวัยเด็กของพี่กับพี่เนี่ยปัจจุบันเนี้ยต่างกันเยอะไหมตอนเด็กๆเราเป็นเด็กแบบไหนครับเป็นเด็กที่แบบเดินเข้าไปในฝูงชนแล้วหายไปฟิลนั้นเป็นกลางๆก็ไม่ได้ introvert หรือก็ไม่ได้แบบ extrovert หรือก็ไม่ได้มีความสามารถด้านวิชาการที่เด่นไม่ได้เล่นกีฬาเก่งเล่นดนตรีเพราะเท่เฉยๆตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นรู้ว่ามีความชอบอยู่อย่างหนึ่งคือชอบแก้ตอนจบหนังสือการ์ตูนแก้ตอนจบหนังสือการ์ตูนใช่ครับแบบนารูโตะไอชิลเนี่ยโดนผมแก้ตอนจบมาหมดแล้ว แก้ยังไงอะ ก็คือเหมือนสมมติมันอย่างไอชิลอย่างเงี้ยมันจบพระเอกไม่ได้แข่งกับคนที่เขาอยากแข่งมาด้วยเสมออะไรเงี้ยไม่ได้ตัดกระดาษซ้อนหนังยื่นให้พ่อเหมือนตอนนั้นจะมีป๊ากับเพื่อนป๊าที่วาดรูปเก่งแก้หน่อยอยากให้มันเจอกันอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนอยากเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องใช่ครับแล้วก็โดนชาเลนจ์
จากอาจารย์ตอนนั้นตอนอยู่อาสามเขาเรียกมิสเนาะถ้าจำไม่ผิดชื่อมิสอัญชลีเป็นคนชาเลนจ์ให้ไปวาดรูปสีช็อกแล้วเราก็ไปวาดรูปสีช็อกแล้วก็เริ่มอินศิลปะอะไรครับแต่ถามว่าข้อดีคืออะไรอ่ะแม่งได้คุยกับตัวเองเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่ม develop ไอเซนที่ว่าที่ตัดสินใจโดยสัญชาตญาณจากอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันไม่มีความรู้เรื่องอะไรไงมันก็แบบโอเคเชื่อคนนี้น่าจะคบได้เฮ้ยคนนี้น่าจะอันตรายเราก็เริ่มเหมือนมีแมคานิกการใช้สัญชาตญาณให้เป็นประโยชน์จากแถวๆนั้นมั้งอะไรเงี้ยก้อยว่าคนดูสนใจการเรียนต่างประเทศกับไทยมันต่างกันแค่ไหน แล้วมันมีข้อเสียของการไปอยู่ที่นั่นไหมมีครับแบบเอาแบบจับต้องได้เลยเราไม่ได้อยู่ในยุคฮอร์โมนอ๋อฮอร์โมนใช่อันนั้นเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราหายไปเลยจากอ๋อเราไม่ได้มีเพลงช่วง culture ร่วมกันคือช่วงม2 3 4 5 6อะครับมันจะมี pop culture บางอย่างที่มัน develop ร่วมกันอะแล้วเขาจะสนุกกับการเล่นมุกเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยผมรู้ตัวสิ่งนี้จากพี่เต๋อนะช่วงเวิร์กช็อปพี่เต๋อว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่มีความรู้ชุดนี้เลยวะอะไรเงี้ยกามิกาเซ่ช่วงสำคัญอะและอีกหลายอย่างที่ผมยังนึกไม่ออกคือความรู้ที่จำเป็นของวัยรุ่นผมหายไปเยอะคือมันกลายเป็นว่าพอเราโตขึ้นมาสิ่งที่มันเป็น general talk เรางงอย่างเงี้ย คือผมไปตอนเยียร์9ขึ้นเยียร์10เนาะแล้วอยู่ถึงปี2มันก็ประมาณ8ปีความรู้เชิงวัฒนธรรมอะเหมือนกูแป่งๆทั้งคู่อะแบบว่า เหมือนเป็นลูกเซี่ยวหมดแล้วอย่างที่บอกว่าพอไปนู่นน่ะมันดู8ปีก็จริงนะแต่4ปีแรกก็คืออยู่แต่ในห้องไงไม่รู้จะปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยจำได้ว่ารู้จัก 2PM นิชคุณอะไรผ่าน YouTube อะไรเงี้ยจำได้ว่ามันมีภาวะของการพยายามตามเทรนด์ที่เพื่อนพูดถึงใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาก็พยายามเหมือนเอา transcript ที่มีไป apply กับมหาลัยที่ยังได้เรียนสถาปัตย์แล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย choice เหลือไม่เยอะสุดท้ายก็ไปใช้เวลา3 ปีครึ่งสุดท้ายที่ ABAC ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มันไม่ได้ช็อกมากเพราะมันก็งงเหมือนกันแถวๆนั้น ใช่คือใช่แล้วมันก็เป็น3 ปีที่เพลฟให้เราพร้อมไงพอเรากลับเข้าเมืองปุ๊บจากกม26เข้ามาในก็กูก็ไทยแล้วอ้าวแล้วพอเรากลับมาเรามาถาปัดใช่ไหมแล้วมันมาชิปสู่การแสดงยังไงช่วงหลักๆที่เรามีโอกาสได้แสดงจริงๆมันเป็นยุคที่โลกมันมีไวรัลครับ MV มันก็จะกระจายเป็นหนังสั้นเนาะโฆษณาก็พยายามเหมือนฟอร์สตัวเองมาให้มันมีหนังสั้นมีหนังกลางมีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงที่ตัวแสดงอย่างเราอะมีโอกาสมีพื้นที่การแสดงมากขึ้นโดยที่การแข่งขันอาจจะไม่ได้เยอะมากฟีดแบ็กอาจจะไม่ได้โหดร้ายมากเราอาจจะไม่ต้องดีลกับคนจำนวนมากเราไปแคสโฆษณาตัวแรกอะมันเป็นโฆษณาที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นพอเราได้ยินคอนดิชันว่าโฆษณาไปถ่ายญี่ปุ่นเป็นของแบรนด์หนึ่งแล้วพ่วงกับคนนี้อะไรเงี้ยพี่มอวสุมันดูแบบไม่มีทางได้อะแล้วมันดันได้แล้วทำไงต่อก็ไปก็แล้วอะไรนะก็มาเรื่อยๆครับแล้วหลังจากนั้นอะคือผมว่าช่วงแรกของการตั้งไข่ฝั่งไว้เราอะโชคดีเจอบุคลากรดีๆเราเริ่มต้นด้วยที่พี่มอเนาะแล้วก็มาเริ่มที่พี่โต้งแล้วก็เจอพี่อั๋นคือมันเป็น 3-4 โปรเจกต์แรกที่เหมือนเซตโทนเราเลยอะเราจำได้แม้กระทั่งว่าวิธีการที่เขาแบบสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษวิธีที่เขาละเอียดว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือหยิบฟิลเตอร์อะไรเงี้ยคือแม่งดันจำได้หมดเลยเว้ยดีเทลเล็กๆที่แบบว่าเอ้ยมึงพับผ้าคืนคอสตูมด้วยนะมันเป็นเล็กๆที่เราทำให้เขาได้หรืออะไรเงี้ยเราแม่งดันจำทั้งหมดนั้นได้อะอย่างโปรเจกต์เซนทันเราก็จำได้จากพี่โต้งว่าแบบมึงไปใช้เวลากับวีซะแบบแล้วเดี๋ยวเขามันเป็นหน้าที่เขาในการแคปเจอร์โมเมนต์อะไรเงี้ยมันเหมือนจะไม่ได้แสดงขนาดนั้นด้วยแหละช่วงแรกครับเหมือนเราดันโชคดีเจอทีมที่ดีแล้วเขาก็ให้เราไปอยู่ตรงนั้นอย่างเป็นปกติแล้วถ้าถามว่าณวันนี้ในวงการบันเทิงคุณนัทกิจจริตเป็นใครในวงการบันเทิงเป็นใบเสร็จของความที่สิ่งนี้ยังเป็นอาชีพไม่ได้เราอยากเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งนี้เหมือนกันนะว่าอาชีพเรามันควรจะดีกว่านี้อะไรเงี้ยการเป็นนักแสดงมันดีกว่านี้ได้คำว่าใบเสร็จของผมอาจจะหมายถึงว่าถ้าเป็นเงินฝั่งแสดงผมพยายามจะรับเงินจากแค่การเป็นนักแสดงเราก็อยากแต่เรายังต้องการที่จะไม่ทำก็คือการรับงานที่เป็นรอบๆการเป็นนักแสดงไม่ใช่ว่าเราแอนตี้หรืออะไรนะแต่เราแค่อยาก proof point ของเราว่าเนี่ยเห็นไหมการเป็นนักแสดงเฉยๆยังเป็นอาชีพไม่ได้มันมีอีกหลายมุมถ้าเราช่วยจับมือกันช่วยกันรณรงค์ช่วยแก้อย่างมีระบบเนี่ยเราจะเป็นอาชีพได้แล้ววันหนึ่งกลุ่มคนที่เขาอยากจะเป็นแค่นักแสดงหรือเป็นได้แค่นักแสดงเขาจะมีที่ยืนจริงๆจากการเป็นนักแสดงที่ว่าอะไรเงี้ย
นักแสดงเฉยๆไม่มีปัญหานักแสดงอาชีพเริ่มเป็นปัญหาเลยเราเห็นเพื่อนเราตกหล่นไปเยอะมากมั้งคนที่เรามองว่าดูมีศักยภาพกว่าเราจากวันที่เขาเป็นคนสอน acting เราจนมาถึงวันที่เขาขายรถจนมาถึงวันที่เขาแบบเลิกแล้วกูไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยสำหรับเรามันอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วมันยิ่งทำให้ทุกๆรางวัลที่เราได้มาไม่ว่าจะในเรื่องฐานะเงินฐานะชื่อเสียงหรือฐานะลักษณะงานที่สเกลใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยมันรู้สึกรับได้ไม่เต็มมือเพราะว่ามันไม่มีคำอธิบายขนาดนั้นนะครับสุดท้ายพาร์ทหนึ่งของการเป็นนักแสดงมันเป็นเทาๆมันเป็นรสนิยมนะมันเป็นความเหมาะสมมันเป็นไทมิ่งมันเป็นแบรนดิ้งอะไรเงี้ยถ้ามันเป็นไปได้ครับจะผ่านสมาคมที่พยายามทำหรือผ่านตัวเราหรือผ่านทุกคนก็ตามแต่ถ้าสิ่งเนี้ยมันจับต้องได้มากขึ้นมันไม่ได้แอพพลายกับแค่เราเนาะสิ่งที่เราพยายามเรียกร้องมันแอพพลายกับฟิล์มเมกเกอร์ทุกยูนิตถ้าเราชนะในหลายๆเรื่องทุกคนจะได้ประโยชน์หมดอะไรประมาณนั้น ถ้าไม่มีคนเบลมใช้คำว่าเบลมแล้วกันนะครับ การที่พี่ได้สิ่งนี้มา พี่แบบโชคดี กว่าคนอื่นๆ เป็นหลัก พี่รู้สึกไงบ้าง ก็จริงกึ่งหนึ่งอาจจะอยู่ที่โปรเจกต์นะครับมันคงมีโปรเจกต์ที่แบบเราเองยังไม่รู้เลยว่าเราได้ยังไงหรือว่าจุดที่เราเคยไปถึงหรือมีประสบการณ์ร่วมบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบไปได้ไงแต่ถามว่ารู้สึกยังไงกับการไม่ชัวร์ว่าเราได้มาได้ยังไงเรารู้สึกอยากตั้งใจมากขึ้นมากกว่าไม่ได้รู้สึกแบบโอ้ผมช่างเขินอายในการอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นผมแค่รู้สึกว่างั้นเราพยายามทำให้ไอ้พาร์ทที่ไม่ชัวร์น้อยที่สุดแล้วกันอะไรที่ทำได้ก็ทำเลยครับถ้าเขาอยากให้เราทำอะไรแล้วไม่ได้ลำบากเกินอะไรเงี้ยก็ส่วนมากก็จะทำหมดนะถ้าโปรเจกต์มันรีควายอะไรเงี้ยคือหลายๆสถานการณ์นะครับมันสอนให้ผมรู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นงานกลุ่มไม่ใช่งานเดี่ยวอุตสาหกรรมภาพยนตร์มันใหญ่มากแล้วก็ในยูนิตกองถ่ายเรามันก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งผมว่าในยูนิตที่เล็กที่สุดครอบครัวเนี่ยต้องช่วยกันอย่างน้อยอยู่บนเรือลำเดียวกันแต่ต่อให้ยูนิตเนี้ยแม่งช่วยกันแทบตายถ้าบ้านหลังใหญ่ไม่ช่วยก็ไม่รอดอยู่ดีอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าวงการมันตอกหน้าเรามาเสมอคือเรายินดีกับความสำเร็จเชิงบุคคลน้อยลงเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรวงการอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายินดีมากกว่าที่เวลามันมีกิจกรรมที่น่าจะเป็นประโยชน์ภาพกว้างๆออกมาอะไรประมาณนั้นต่อให้ก็อินเวสคนเดียวให้ตายมันก็ไม่ช่วยอะไรมันไม่ช่วยอะไรเพราะมันเป็นงานกลุ่มเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตบหน้าเรามหาศาลยกตัวอย่างเช่นเราชัวร์มากว่าบทนี้เราไปแคสเราทำได้ดีมากเราแม่งสละทั้งวีคเพื่อไปแคสบทนี้เราแม่งจะออกจากงานเราแบบเรายอมหมดแล้วเราไม่ได้แล้วเราก็อยู่กับความเจ็บปวดตรงเนี้ยจนวันหนึ่งที่เราเห็นโปรดักที่มันเสร็จเราถึงเข้าใจว่าแบบเชื่อเรามองไม่เห็นภาพนี้แล้วเขาเนี่ยคนนี้เหมาะกว่าเราเยอะเราเป็นไดเรคเตอร์เรายังเลือกคนนี้เลยสุดท้ายถ้าเราไม่รีมายตัวเองเรื่อยๆว่ามันเป็นงานกลุ่มเราจะหลงทางแล้วไปโกรธผิดที่ผิดทางใช่แค่อยากรู้เป็นคนจัดการกับอิโมชัน a ลตัวเองไงจริงๆแล้วเป็นคนขี้บ่นขี้โมโห กับคนใกล้ตัวเขาจะแบบว่าก็คือตอนนี้ผมแสดงอยู่กึ่งหนึ่งนะครับ จริงๆเป็นคนคิดเยอะคิดขี้น้อยขี้บ่นขี้โมโหโดยธรรมชาติและโดยคิดว่าจำเป็นด้วยเราเป็นคนรักชีวิตส่วนตัวมากกว่าทุกอย่างถ้าคนแรกในโลกที่จะไม่อนุญาตให้ดราม่าเข้าไปยุ่งกับที่บ้านคือเราสมมุติว่าเราเลือกอธิบายพาร์ทนี้ก่อนคนอาจจะเป็นห่วงเนาะว่าแบบอย่าเครียดนะครับเราชอบเครียดเพราะเรารู้ว่ากลับบ้านไปเราจะไม่คิดอะไรเลยเวลาทำงานมาเลยเราโอเคแต่ว่าเวลากลับบ้านมันเป็นพื้นที่ที่งานเข้าไปไม่ได้อะไรประมาณนั้นก็เลยแบบเป็นบาลานซ์ที่ดีดังนั้นก็เลยชอบหมกมุ่นในงานมากแบบว่ามาเลยมาคุยเลยแก้ปัญหาเลยผมว่าผมพยายามจะพาตัวเองไปในเฉพาะที่ผมเป็นอย่างนี้ได้ในวงการบันเทิงในสถานการณ์ทำงานเราจะเป็นเราอย่างนี้ไม่ได้เราก็จะไม่ค่อยชอบไปที่แบบนั้นแต่ไปได้นะเท่ากับว่าจริงๆแล้วถ้าในเชิงอารมณ์ของพี่ก็คือถ้าสมมติมีอะไรมาปะทะพี่จริงๆพี่ก็คือไม่ใช่คนมาแบบฉันเก็บระทมอะไรอย่างเงี้ยบ่อยไม่จริงปล่อยเลยใช่ครับโอเคถ้าได้ทำงานด้วยกัน พี่นัทมีattitudeยังไงกับสิ่งนี้สมมติว่าเราแคสหนังเรื่องนึงแล้วเราไม่ถูกเลือกเพราะว่าทีมโปรดิวเซอร์บอกว่ายูดังไม่พอมันไม่ใช่เรื่องความสามารถไม่ใช่เรื่องคาแรคเตอร์ยูอาจจะเป็นไรแคสก็ได้แต่ยูดังไม่พอสำหรับโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยพี่มองมันยังไงก็มองตามจริงหมายถึงว่าเราก็จะถามคืนว่าแบบอยากให้เราตอบจาก perception ไหนอะไรเงี้ยคือมันก็คงมีแฟกต์ของอุตสาหกรรมเนาะแฟกต์ของอุตสาหกรรมหมายความว่าไองานกลุ่มภาพใหญ่ที่เราว่ามันไม่ได้ involve เฉพาะปาร์ตี้ที่รักหนัง
มันมีคนที่อยากได้เงินมันมี mindset ของผู้ประกอบการหลายแบบ หมายความว่าสุดท้ายแล้วไอ้งานกลุ่มที่ว่าเนี่ยถ้าใช้ไม้บรรทัดฉันรักหนังภาพยนตร์ครับอย่างเดียวฉันรักการแสดงครับเนี่ยมันอาจจะวัดได้ไม่ทุกจุดอะครับแต่ถ้าถามเราว่าเราอยากให้สิ่งนี้น้อยลงไปไหมก็อยากครับอุตสาหกรรมในอุดมคติอยากให้เป็นอยู่แล้วดังนั้นถ้าตอบคำถามนี้มันอาจจะต้องเป็นความจริงของอุตสาหกรรมตอนนี้คืออะไรพยุงมันยังไงแล้วก็ในอุดมคติเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยในอุดมคติเราว่าทุกคนอยากให้เป็นวัดกันแค่การแสดงได้ไหมวัดกันแค่ความเหมาะสมต่อบทบาทได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ถามอย่างจริงใจถ้าในโลกแบบนั้นมันเกิดขึ้นมันก็เหมือนเราไม่เผื่อใจคิดถึงปาร์ตี้อื่นเนาะผมเลยพยายามย้ำคำนี้เสมอว่าคำตอบที่ผมรู้สึกเซตโตกับตัวเองได้คือการมองว่าสุดท้ายมันเป็นงานกลุ่มผมว่าเราโกรธได้ผมก็เคยแบบฉุนสัตว์แบบหลายปีแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกครับแต่พอมันเริ่มชินกับทรมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ผมว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของการเป็นนักแสดงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าชิวๆแล้วกัน แต่ก็คำว่างานกลุ่มเป็นคำที่ทำให้เราวางใจไว้ถูกที่ขึ้นแหละไม่ทำให้เราเจ็บเกิน ใช่ดูว่าจะ ทีนี้อยากรู้ว่าแล้วในความเป็นนักแสดงถ้าประสบความสำเร็จกับคำนี้ไหมหรือจริงๆมีโกที่จะไปของสายอาชีพนี้ไหมคะผมว่ามีโกเกี่ยวกับการเป็นนักแสดงหลายๆแบบเนาะอย่างเรื่องอายุก่อนนะครับถ้าเรื่องอายุตอนนี้31ตั้งใจว่าจะให้งานแสดงเป็นหลักจนถึง35เรารู้สึกว่าถึงจุดนั้นเองเรา35ในมุมของสถาปนิกเรายังเป็นสถาปนิกที่เด็กอยู่เราคงไปออินกับตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราตั้งใจจะหากินด้วยแค่สองอุปกรณ์นี้อะไรเงี้ยใช่อันนี้เป็นอีโก้ ฉันจะทำสองสิ่งนี้ใช่อันนี้เป็นอีโก้ที่จะเอาอยากตายแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นการวางแผนลักษณะนี้แต่ว่าถามว่าการวางแผนส่วนตัวต่อการเป็นนักแสดงครับเต็มที่คอนโทรลได้แค่แบบบริหารต้นทุนความคิดของคนดูต่อเราเฉยเช่นเราจะคิดเรื่องนี้บ่อยว่าบางทีคุยกับพี่ไมค์คุยกับเพื่อนหลังบ้านอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเพิ่งเล่นอันนี้ไปลองเปลี่ยนไหมลองชาเลนจ์ตัวเองเป็นแบบนี้ไหมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ดีนะครับเพราะมันไม่ดีกับแคเรียร์มันจะมีความแบบไม่ประติดประต่ออยู่อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าภาพกว้างมันจะจำเป็นอย่างเนี้ยเรามองย้อนกลับไปเราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่แพลนมาก็เริ่มโอเคแต่ไอ้ประเภทที่แบบว่าปีนี้จะรับ3 เรื่อง 4 เรื่องอยากทำได้แต่ไม่เคยทำได้เพราะว่าส่วนมากอยู่ที่คนอื่นอะไรเงี้ยเข้าใจก่อนที่จะไปเรื่องนายกสมาคม คิดว่าในงานแสดงทั้งหมดของเราที่สุดของนัดกิจจริตวันหนึ่งในอนาคตพี่อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่วันนี้พี่รู้สึกว่านี่แม่งคือที่สุดของกูละในแง่ไหนก็ได้วัยหนุ่มแล้วกันครับโอเคเพราะมันตอบสิ่งที่เราอยากจะได้มาตลอดหลายปีเหมือนกันอยากมีโจทย์ที่โดนชาเลนจ์เรื่องร่างกายเรื่องฟิสิกอลข้างนอกมาสักระยะหนึ่งนะเพียงเพราะว่าเราทดไว้ในใจเองว่ามันน่าจะเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งของการเป็นนักแสดงเนาะเราอยากอยู่ในแคสที่ไม่ว่ามองไปทางไหนเราก็รักแคสเนี่ยมานานละเราอยากเจอทีมที่เป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกมันเป็นสังคมการทำงานที่เรารักมากแต่ในขณะเดียวกันวัยหนุ่มเองก็สอนเราเยอะมากๆเรื่องงานกลุ่มนั่นแหละว่าต่อให้บ้านนั้นที่เราไปอยู่กันที่เพชรบุรีพยายามแทบตายบางทีมันมีแฟกเตอร์อื่นด้วยมันมีปัจจัยร่วมอื่นด้วยอะไรเงี้ยเช่นกันวัยหนุ่มมันก็สอนเราเหมือนกันว่าจริงๆแล้วหมุดที่เราเคยตั้งไว้ว่าเรื่องข้างนอกเรื่องกายภาพเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เราก็ยังดูเผือกด้วยความรู้สึกเดียวกับดูบอมในแอปวอลว่าแบบเราน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านั้นอะไรเงี้ยคือเลยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นเช็คพอยท์ที่ดีมันเกิดขึ้นตอน30พอดีผมคิดว่าผมไม่ได้มีความต้องการอะไรขนาดนั้นนะสำหรับการเลือกงานแสดงอะไรเงี้ยแต่มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ develop ขึ้นหลังจากวัยหนุ่มคือรู้สึกว่ากูเล่นไม่ได้ทุกบทอยู่ดีก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาหลังวัยหนุ่มความรู้สึกนี้ develop ขึ้นใหญ่มากว่าแบบ1มีเวลาจำกัดกับเล่นไม่ได้ทุกบทแน่นอนต้องซื่อสัตย์กับบทที่เราชัวร์ว่ากับเวลาเตรียมตัวที่เราได้เราทำได้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมไปสู่อีกโรหนึ่งครับท่านนายก แกฉันรู้ว่าแกไม่ชอบวันนี้ทำไมมันถึงมาอยู่ในจุดที่เราอยากจะมีสมาคมนักแสดงขึ้นมาเมื่อวันหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว จริงๆมันคือความแรนดอมมากครับคือช่วงหนึ่งของสังคมเรามันจะเหมือนดีมานด์ให้ทุกคนคอเอาเนาะเรื่องประเด็นทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่มันมีสัมมนาหนึ่งเกิดขึ้นที่ TCDC ผมก็ไปแรนดอม
มั่วๆไปเจอเพื่อนกลุ่มนี้แหละที่ปัจจุบันกลายตัวเองมาเป็นคณะทำงาน คือทุกคนไปด้วยความสนใจเดียวกัน คุณจ่ายคุณเอมคุณเบสนัทสิทธิ์ ค่ะ นนกุลใดๆเนี่ยก็ไปเจอกันด้วยความบังเอิญครับณวันนั้นเราก็มีโอกาสเจอกับคนที่เป็นเหมือน key opinion ของฝั่งสมาคมพุ่มกับหลายคน ทุกคนเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยในความสนใจเดียวกันว่า ถ้าจะพัฒนาให้มันเป็นระบบมันเหมือนตอนนี้อุตสาหกรรมทั้งหมดมันป่วยเนาะแล้วมันใช้ยาเม็ดเดียวไม่ได้ เราต้องแยก แยกกันไปจัดการ เหมือนเป็นหัวหน้าตำบลอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเขาบอกมันจะใช้เวลา แล้วเขาบอกมันจะไม่เกิดขึ้นในยุคพวกเรา ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกันตอนนั้นคืองานต้องสร้างแพลตฟอร์มสิ่งนี้ไว้ก่อน ก็เลยตั้งใจการทำเรื่องนี้ครับ Agenda 2 ปีที่ผมจะทำงานตรงเนี้ยก็คือตั้งใจจะเซตแพลตฟอร์มให้เกิดยูเนียนขึ้นได้ในอนาคตจริงๆ เพราะว่าเรื่องกฎหมายเรื่องเอกสารเราทำเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้สมาคมมีบัญชีเริ่มทำธุรกรรมเข้าไปซัพพอร์ตได้แล้วอย่างล่าสุดเราก็เข้าไปซัพพอร์ตเรื่อง intimacy ที่เข้าไปซัพพอร์ตอันนี้จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ตั้งใจจะทำในช่วงเซตอัพช่วงแรกคือเราแค่อยากพัฒนามาตรฐานวิชาชีพของพวกเราทุกคนให้มันเป็นแบบสากล สิ่งนี้ที่เราทำกันมันจะได้เป็นอาชีพจริงๆเราเปิดแค่เนี้ยครับแต่มันกำลังแกว่งขาไปเจอกับหลายปาร์ตี้มากเช่นกรมแรงงานถ้าเรื่องพรบนักแสดงใช่ไหมเรื่องเซนเซอร์ชิพกระทรวงวัดอะไรต่ออะไรคือจากความต้องการแค่นี้มันกำลังสเปซสปะไปเจอกับที่ต้องทำงานร่วมกับทุกคน อันนี้เป็นกลุ่มแรกเป็นเชิงปฏิบัติ แต่สิ่งที่เราทำได้เลยนะวันนี้คือเรื่องความเข้าใจผิดถูกบ้างตอนนี้มันมีโอฟอสมันมีโมโนล็อกมันมี IC ที่เพิ่งไปซัพพอร์ตอะไรเงี้ย IC คือ intimacy นะคะเป็นการแบบว่าเมื่อซีนที่มันแบบต้องมี intimacy for example sex scene ขออนุญาตเราควรจะต้องทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงจังซึ่งประเทศเราจริงๆมันเพิ่งจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในยุคหลังๆ ใช่ อธิบายโอเค ทำไมเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับ IC แล้วเราถึงอยากซัพพอร์ตมากๆมันเป็นเพราะว่าเรากำลังจะเจอโมเดลแบบนี้นะครับการจะเพิ่มมาตรฐานในกองถ่ายเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการเพิ่มตำแหน่งเพิ่มคอสลดนู่นเพิ่มนี่ปรับเซตติ้งต่างๆนานาเวลาทำงานอะไรเงี้ยการจะขยับเหล่านี้มันต้องอาศัยความเข้าใจเป็นตั้งต้นจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำไม่งั้นข้างล่างอยากเปลี่ยนข้างบนก็ไม่มีงบประมาณในช่วงแรกระหว่างรอฝั่งเนี้ยการลงทุนในความเข้าใจก่อนมันเลยเป็นเรื่องจำเป็นหวังว่าวันหนึ่งที่ฝั่งนี้พร้อมเราจะมีบุคลากรที่รู้ว่าเราต้องการสิ่งนี้โอเคจริงๆนี้มันเป็นเรื่องของตัวตนหรือว่าการทำงานของพี่นัทเนาะแต่เดี๋ยวเราจะไปสู่เซสชั่นต่อไปคือ last supper มันคือมื้อสุดท้ายก่อนตาย ทีนี้เวลาพูดถึงความตายก่อนแล้วกันพี่เป็นคนได้ยินคำนี้แล้วมี attitude ไงก็กลัวครับแต่ว่าใช้วิธีเลี่ยงไม่คิดถึงมากกว่าใช่แต่ว่าช่วงปีกว่าเนี่ยโดนบังคับให้คิดเยอะเพราะแบบไปงานศพเยอะขึ้นเยอะถ้ามองว่าคนสนิทเลยเสียยังไม่เคยครับมันเลยเป็นได้แต่จินตนาการมั้งว่าแบบน่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอบอกว่าให้มีมื้อสุดท้ายก่อนตายเลือกอาหาร1 เมนูทำไมถึงเลือกเป็นข้าวไข่เจียวพริกน้ำปลาก็ได้ไข่เจียวพริกน้ำปลาใช่แล้วก็ข้าวสวยนั่นแหละข้าวสวยได้ครับแป๊บหนึ่งแล้วไข่เจียวเนี้ยทำเองหรือใครทำสมมุติว่ามันเป็นวันสุดท้ายจริงที่คิดถึงไข่เจียวเพราะคิดว่าวันสุดท้ายจะอยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อปกติไม่ทำกับข้าวเหรอครับไม่ครับแย่มากทำไมเราถึงเห็นภาพนั้นทำไมเราถึงเห็นว่าเราอยู่คนเดียวเพราะมันทดภาพอื่นแล้วมันยากเกินสมมติอยู่กับแฟนเชี่ยไงวะอยู่กับพ่อแม่โหหนักเลยอยู่กับหมาก็ไม่ไหวอีกคำว่ายากเกินคือรู้สึกเยอะเกินเหรอครับใช่ครับเราไม่ค่อยรู้สึกว่าการรู้สึกเยอะในชีวิตประจำวันแม่งจำเป็นขนาดนั้นที่เป็นห่วงกว่าคือเราจะทิ้งอะไรไปบ้างไอ้ความรู้สึกตกค้างพวกนั้นยิ่งไม่จำเป็นที่สุดไปเลยอะไรเงี้ยผมแบบเพราะว่าอะไรครับมันไม่จำเป็นกับเขาไงหมายถึงว่าไม่จำเป็นกับคนคือเราสบายแล้วแอ่งไปแล้วแบบเรียบร้อยไม่รู้เรื่องแต่เราทิ้งอะไรไปบ้างนั้นผมว่าต้องคิดนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างว่าพี่นัทกลัวการเราตายหรือกลัวการที่คนที่เรารักตายมากกว่าพอๆกันเลยนะครับเหมือนอาจจะกลัวความตายก็ได้เนี่ยพอคิดจริงๆจังๆจำนวนคนในไซเคิลเล็กๆของผมมันไม่ได้เยอะมากครับถ้ามันหายไปหรือไม่มีเนี่ยผมว่าผมอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไซเคิลที่แบบเป็นมีความสำคัญมากอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่า
ผมมีอะไรที่ผมไม่ได้รักตอนเนี้ยนะแบบเหมือนงานเราก็รักมากคนในชีวิตเราก็รู้สึกเราโชคดีมากๆอะไร เหมื เงี้ อย นไซเคิลของพี่ๆเลือก เหมือนเราใช้เวลานานมากค่อยๆแบบ ต่อ แล้ววัน จิ๊ นี้ กซอว์ วันนี้พอมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่มันเริ่มวิ่งแล้วอะเราแบบเชี่ยสนุกจังวะอะไรเงี้ยทุกวันมันแบบ มันดี เรื่อยๆใช่ครับ ไม่ได้อยากคิดแต่มารายการนี้ละ แกจะไม่คิดได้ยังไง ไม่เป็นไรมันเป็นช้อยส์คนเดียวก็ได้ แต่ก็แค่อยากรู้ว่าแล้วในช้อยส์คนเดียวนั้นของพี่อะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วกัน สิ่งที่มันขึ้นมาในแบบแรกๆหรือสิ่งที่พี่รู้สึกติดค้างกับชีวิตมีปะ เราชมคนน้อย เราให้รางวัลเขาคืนน้อยกับสิ่งที่พวกเขามีผลกระทบกับเราอะมันเป็นเรื่องที่ผมอะเตือนตัวเองบ่อยๆแต่ก็แบบชอบลืมอะแบบโทรไปเช็คอินแบบเป็นไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยคือผมอาจจะตกหล่นเรื่องพวกนี้มากๆในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ก็คือความรู้สึกว่าเราแสดงออกถึงสิ่งนั้น ใช่ครับรู้สึกว่าอยากทำได้เป็นธรรมชาติมากกว่านี้อะไรเงี้ยไม่ได้อยากฟอร์สทำอะแต่รู้ตัวว่าถ้ามันมีมากกว่านี้ขึ้นได้จะดี จะดี อืม แล้วถ้าในเชิงการงานมีหลงเหลือไหมคะ หรือว่าถ้าวันนี้ต้องไปเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ดำเนินมาถึงจุดที่ได้ try your best แล้วหรือมันจริงๆมันมันมีอีกหลายอย่างมากเลยว่าที่เราอยากจะต้องไปให้ถึงอะไรเงี้ย คือทุกครั้งที่บวงสรวงงานแสดงอะผมจะขออย่างเดียวก็คือแบบขอให้โปรเจกต์มันมีประโยชน์อะไรเงี้ยซึ่งมันฟังดูเท่มากๆใช่ไหม แต่ว่ามันคิดอย่างนี้จริงๆนะแบบว่าผมอาจจะชอบมากๆโปรเจกต์ที่มันเป็นประเด็นสังคมมากกว่าโปรเจกต์ที่ดังไม่ชอบ acting กูไม่เป็นไรแต่ให้มันมีประโยชน์ซะหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นหมุดในใจเสมออะไรเงี้ยดังนั้นตอนนี้มันเป็นความสนใจมากกว่าว่าโปรเจกต์ที่เราอยู่ณปัจจุบันหรือว่าจะมีโอกาสได้ในอนาคตอะอยากให้มันมีประโยชน์อันนั้นก็คือแบบนักแสดงเนาะแต่ถ้าสถาปัตย์อะคิดถึงตัวเองล้วนๆเลยคือ35เนี่ยสตูดิโอเราต้องแข็งแรงอันนี้คือเป็นหมุดที่ต้องทำให้ได้ต้องเป็นบ่อน้ำเลี้ยงให้ดีไซเนอร์อีก5คนที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่แรกสตูดิโอต้องเป็นหลักฐานของเพื่อน2คนที่ออกไประหว่างทางว่าเขาตัดสินใจผิดอะไรเงี้ยเราอะมีหมุดพวกนี้ทดไว้ในใจถ้าเป็นฝั่งสถาปัตย์อะไรเงี้ยหลายๆคนที่เข้ามาช่วยเหลือระยะสั้นเป็นเอาซอร์สแล้วตกหล่นไปเงี้ยเราก็จะมีรูปมีคนพวกนั้นว่ามันเป็นสิ่งที่ทำกันอยู่ครับว่าแบบวันไหนมันเสร็จอะเราจะขอบคุณทุกคนร่วมกันอะไรประมาณนั้น เราเป็นคนพูดแบบขอโทษขอบคุณยากปะไม่ปะ ถ้าแบบเผลอๆง่ายแต่ถ้าแบบโทษอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเฮ้ยมึงทำผิดอะไปขอโทษดิยาก มีอะไรที่ติดค้างในเชิงความรู้สึกผิดต่อใครบางคนปะ เอาจริงๆส่วนมากจะเป็นเรื่องของเพื่อนที่ออฟฟิศมากกว่า อ๋อโอเค คนแรกที่ต้องให้เครดิตในการเป็นนักแสดงของผมอะคือเพื่อนที่ออฟฟิศ เพราะว่าหลายๆภาระเอ็กซ์ตร้าที่เขาแบกเพื่อให้ผมมีเวลามาทำเท่ฝั่งเนี่ยคือคนกลุ่มนี้ครับเช่นกันคนที่ผมเชื่อในเรื่องรสนิยมมากที่สุดในโลกก็คือคนกลุ่มนี้แต่ในขณะเดียวกันพอมันเป็นโลกที่เราต้องกระโดดไปกระโดดมาผมว่าหลายๆครั้งผมเห็นแก่ตัวกับเขาทั้งโดยตั้งใจและไม่ไหว และใดๆอะไรเงี้ยผมเป็นสมาชิกที่ดีกว่านั้นได้ อันนี้คือฝั่งการงานเนาะ ครับ ขอถามความสัมพันธ์ อยากรู้ว่าเราเป็นคนที่เห็นว่าเรามีครอบครัว มีลูกการแต่งงานไหมคะ มีครับมีชัดมากมีภาพที่มีครอบครัวแต่สิ่งที่เราจะไม่สร้างแน่ๆคือเราจะไม่สร้างครอบครัวที่ไม่พร้อมหมายถึงว่าระหว่างนี้จนถึงวันนั้นมันคือการประเมินอย่างละเอียดจริงจังว่าเราพร้อมเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อเป็นสามีเป็นอะไรเงี้ยอันนี้คือผมเป็นลูกคนเดียวอะหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าเรื่องนี้จำเป็นสำหรับผมมากเพราะเราผ่านเฟสนั้นมาแล้วเรารู้ว่าเด็กที่ตั้งใจจะเรียนอยู่แล้วต้องเลี้ยวกลับอะไรเงี้ยเหมือนจะไม่มีความรู้สึกติดค้างแต่ว่ามันเป็นประเด็นต่อยอดในบางสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นบ่อยอะไรเงี้ย ขออนุญาตพูดถึงชื่อแล้วกัน ฟ้าเพราะด้วยความที่เราถามเบสออนวันนี้เนาะถ้าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายจริงๆกับฟ้าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีอะไรติดค้างหรือเรามีทัศนคติกับผู้หญิงคนนี้อย่างไรบ้างในฐานะที่เขาเป็นแฟนเรา คือผมไม่ค่อยได้คิดแบบว่าอยากให้ฟ้าเป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรอ่ะคือสิ่งที่ผมพูดกับฟ้าตลอดว่าคืออยากทำอะไรก็ทำให้เขาเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเพราะผมอะชอบที่เขาเป็นตัวเองลึกๆผมอาจจะไม่ชอบเวลาผมเห็นเขาทำในสิ่งที่เขาไม่จอยอ่ะผมก็จะพูดอันนี้บ่อยๆว่าก็อยากทำอะไรก็ทำแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมซัพพอร์ตฟ้าได้คือเรื่อง
การวางแผนอย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่อง เพราะมันสเปซสปะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมอยู่กับเขาว่าผมซัพพอร์ตเขาผมเป็นกำลังเขาเรื่องความคิดโซนนี้ได้ แล้วเขาน่าจะได้ชีวิตแบบที่เขาอยากได้จริงๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นความเป็นห่วงลักษณะนี้มากกว่านะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเราทดลองการใช้ชีวิตกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้มันเหลือแค่หมุดนั้นที่ว่าแหละว่าตัวผมเองอ่ะจะพร้อมเป็นหัวหน้าครอบครัว คือ ที่ดี พี่ ห มี รือ โก เปล่า ที่ ใช่ เป็น ค ข รั อบ งพี่อยู่ ใช่ผมเชื่อว่าฟ้าก็มีโกของฟ้า ผมเชื่อว่าทั้งสองคนเห็นร่วมกัน ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนเนี่ยถึงโกตัวเองแล้วอะประเด็นการสร้างภาพนั้นร่วมกันอะมันง่ายกว่าทุกอย่าง โกส่วนตัวของพวกเราต่างหากที่จำเป็น เพราะว่าดันเป็นคนอย่างนี้ทั้งคู่ครับเราจับมือกันและเห็นตรงกันว่าเราจะไม่สร้างครอบครัวที่ขาโต๊ะมันเป๋อะอะไรประมาณนั้นครับ พี่เป็นคนแบบว่า believe เรื่องแบบคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไหม อืม แบบว่าให้ความสำคัญกับความรักอยู่ที่อันดับไหน คือพี่ดูอินมาก passion กับงาน อืม น้ำหนักกับความสัมพันธ์หรือความรักมันอยู่ที่เท่าไหร่ของพี่นัท ผมอะเคยสัมภาษณ์ทิ้งขว้างไว้ในรายการคุณว่ามันควรเป็น50-50ใช่ไหม อืม ผมขอแก้ตัวนะครับ มันควรเป็น100 กับ 100แต่คนละเวลา อืม ผม ยังไง ผมเคยเข้าใจว่ามันแบ่งแล้วเละเทะไม่ดีหรอกส่วนตัวนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันควรเป็นที่1กันคนละเวลา ผมเลยใช้วิธีการเอาการแบ่งอะไม่ได้ไปไว้ที่โฟกัสของผมต่อสิ่งนั้นนะครับ แต่เป็นการเลือกช่วงเวลาให้เขาเข้ามามีผลกระทบกับเรามากกว่า อย่างช่วงเนี้ยฟ้าก็จะรู้ว่าเป็นช่วงที่ผมทำงาน ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามแต่ฟ้าก็จะมีวิธีการในการ handle ตัวเอง เช่นกันผมก็จะรู้ว่าเชี่ยเดี๋ยว2 เดือนข้างหน้าจะเป็นเวลาเที่ยวที่คอมมิตกับฟ้าไว้ ผมก็จะต้องทำงานหลังบ้าน เพื่อให้สิ่งนั้นมัน เกิดขึ้น ไม่โดนอะไรเงี้ยแล้วดิวลักษณะเนี้ยเพิ่งทดสอบมาประมาณปีนิดๆครับ ก็เวิร์กดีนะก็ถ้า กับคู่ของเรา ใช่ครับ ไม่รู้ว่าคู่อื่นเวิร์กหรือเปล่า รอบหน้าอาจจะมีทฤษฎีใหม่ 70-30อะไร เดี๋ยวว่ากันตอนนี้ร้อยคนละที่ก่อน โอเคอยากรู้ว่าแล้วคู่เราเคยคุย เรื่องแบบวันสุดท้ายของชีวิตกันบ้างป่ะหรือเป็นประเด็นที่แทบจะไม่ได้คุยกันเลย โอเค ไม่คุยเลย โอเค อ๋อ ไม่ว่ะฟ้าชอบพูด อ้าวเหรอ แปลกป่ะฟ้าเคยพูดว่า จริงๆเราไม่ได้เหลืออะไรขนาดนั้นแล้วที่อยากทำอะไรประมาณนั้นไม่รู้เหมือนกัน แล้วการที่เขาพูดสิ่งนั้นทำให้พี่รู้สึก ผมก็คุยเรื่องอื่น เพราะผมไม่อยากคุยอ่ะพี่นายอยากรู้เลยว่าสมมติว่าพรุ่งนี้สมมติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วอยู่ ครับ จะชวนฟ้าไปทำอะไร เอาแบบไวๆเลยก็แค่กลับบ้าน อยู่ด้วยกัน ใช่กลับบ้าน เพราะว่าที่โหเถียงกันก็ครึ่งวันแล้วจะไปไหนแบบเสียเวลาสุดๆอ่ะผมว่าคงกลับบ้านเลยครับใช่ ถ้าพี่แบบโทรหาใครสักคนหรือนั่งคุยกับใครก็ได้เลยในโลกก่อนที่พี่จะตายพี่เลือกใคร ไม่คุยดีกว่า ไม่คุยเลยเหรอโอเค ใช่เลือกแค่เลือกก็เลือกไม่ถูกแล้ว มันเยอะ มันลึกไม่ถูกอะ โอเค อืม โอเคงั้นก็ขอ ครับ ดีเทลภาพนิดนึงแล้วกัน ว่าถ้ามันมีงานศพของเราเกิดขึ้น พี่คิดว่ามันจะเป็นประมาณไหน คือเราอะยังนึกภาพงานศพไม่ออก แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งดูรายการอะไรสักอย่างแล้วเขาชวนกันคุยว่าถ้าเกิดมีหลุมศพอะจะเขียนอะไรเงี้ย อืม นี่คุยเล่นๆกับฟ้าจะเขียนว่า see you tomorrow คนมาไหว้ไม่ก็ได้แบบอุ๊ย ตกใจ อุ๊ยกูอะไรเงี้ยน่าจะตลกดีเลย พี่นายมองที่ว่า ชิล ไม่ใช่เผาอะ คือเราไม่ชัวร์คือแบบไม่มีภาพเลยแต่รู้สึกว่าแบบเชื่อคอนเซปต์ see you tomorrow แม่งหาเลยเอาจริงๆนะแค่ไม่อยากเป็นประเด็นขนาดนั้นนะ เข้าใจ แค่รู้สึกว่าก็ให้ผ่านไปอะไรเงี้ย พี่แล้วพี่ว่าคีย์สำคัญของสองอาชีพนี้ที่พี่ยังอยู่กับมันได้ เพราะอะไรเป็นหลักครับ อันนี้ตอบง่ายเลย เพราะว่าอันนี้คือทีสิสเรา มันคือกระบวนการสร้างทั้งคู่ครับ อันหนึ่งกระบวนการสร้างตึก ใช่ อันหนึ่งกระบวนการสร้างคนอะไรเงี้ย ผมสนุกในการอยู่ใน process การไม่มีอะไรเลยกระดาษเปล่า แล้วการ study อะไรก็ได้หลายรูปแบบ แล้วค่อยๆ draft มันขึ้นมาจนมันกลายเป็นอะไรที่มีมูลค่า ความฟินของพี่ อันนี้มันเป็นแพทเทิร์นที่เรามีความสุขมาก แล้วพอเราดันโชคดีมาเจอกับทั้งสองอาชีพอะแม่งแบบจบแล้ว ก็เลยไปด้วยกันได้ ใช่ แล้วคำว่าครอบครัวเป็นแบบนั้นเหมือนกันปะรู้สึกว่าอยู่ในสมการนี้ไหม ก็อาจจะใช่มั้งแต่ครอบครัวอาจจะต้องเฉือนชิ้นเค้กเพื่อให้
ให้พาร์ทเนอร์เรามีที่ในการสร้างบ้านเขาด้วยอะ เข้าใจ ใช่มันอาจจะเป็นบ้านที่แบบ คนดียว ไม่เข้ากันซะทีเดียวอะไรเงี้ยแต่แม่งอาจจะตลกดีอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้นครับ พี่พอใจ ครับ กับชีวิตตัวเองตอนนี้หรือไม่ ไม่ครับ ก็คือถ้าวันเนี้ยสมมติตุยขึ้นมา ก็คือเป็นการตุยที่แบบ ที่ติดค้างสุ ที่ติ ด ดค้างถู ๆ ก เป็น ปะ เป็นผีแน่นอน ในพอยต์ไหนที่สุด ในพอยต์หมุดอายุ 35 ของเราเองนี่แหละ เข้าของ biggest goal ของพี่ในเกือบทุกมิติมันอยู่ที่เลขนั้น ผมว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดให้ผม น่าจะเริ่มต้องปรับโหมดแล้วมั้งครับ ผมไม่เห็นความจำเป็นของการทำอย่างนี้เหมือนเดิมหลัง 35 แล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นอย่างเงี้ยจนหลัง 35 ผมอาจจะช่วยกับมนุษย์รอบๆตัวมากขึ้นกว่านี้ไปอีกณช่วงเนี้ยเรายังแก้ตัวกับตัวเองได้ว่าแบบเพราะเรื่องงานเพราะอะไรเงี้ยเพราะความเหนื่อยเพราะอะไรแต่ว่าผมคิดว่าณจุดหนึ่งผมก็ต้องเลิกปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็กลับมาดูว่ามันบกพร่องอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นถ้าตอนนี้มันเป็นลักษณะของการลดความสำคัญของฝั่งความสัมพันธ์เชิงจำนวนมากกว่า คือเรายังพยายามจริงใจแล้วก็ invest เรื่องที่เรามีความสัมพันธ์อย่างจริงใจเสมอเพราะเราก็ไม่ได้เชื่อว่าการแบบเฟกแตะมันเวิร์กอะไรเงี้ยแต่เรามีกับคนจำนวนมากไม่ได้ แล้วจริงๆเหมือนแบบ Facebook เพื่อนเต็มพี่แอดมาแบบผมก็ขอโทษอะไรเงี้ยกด follow ไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสเตจเพื่อนในเฟซเต็มประมาณนึงเลยครับซึ่งมันยากมากเพราะว่ามันเหมือนเราพบมนุษย์ใหม่ๆตลอดเวลาเนาะ พอเรายิ่งโตเพื่อนมันยิ่งน้อยเท่ากับสเตตัสนักกิจริตตอน ครับ นี้ ไม่ค่อยอยากจะเปิดรับเพื่อนใหม่ อยากครับแต่ไม่มีแรง โอเค เป็นไม่มีแรงไม่มีโฟกัสแล้วก็คบไปก็ได้ผมเวอร์ชันที่ไม่ดีอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมอยากเป็นเพื่อนกับคุณนะผมเดินเข้าไป จริงๆ ผมแบบเฮ้ยชื่ออะไรอ่ะอย่างนั้นได้อยู่ครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีเซสชั่นสุดท้ายอีกที แต่ว่ามันมีเพื่อนเดี๋ยวมาถามหน่อยว่าคนนี้ใช่เพื่อนคุณไหมเขามีอะไรฝากมาถึงคุณ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่านี่ใช่เพื่อนของคุณหรือไม่ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่เขาฝากไว้ ถ้าวันนี้วันสุดท้ายของคุณเขาจะพูดว่าอะไรบ้าง ถ้าวันหนึ่งไอ้นัดไม่อยู่แล้วอะแผ่นดินนี่ก็คงจะสูงขึ้น คนที่จะ ล้อเล่นนะครับ จริงๆไม่เคยคิดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอายุเราก็ยังไม่ได้เยอะนะ แล้วก็คิดว่า กูก็คงจะไปก่อนมึงนะดูทรงแล้วอยู่จากการใช้ชีวิตแล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งมึงไม่อยู่แล้วก็คงจะเหงาอ่ะ ก็คงจะเสียดายเพราะว่ายังเห็นตัวเองในงานแต่งมึง ยังอยากเห็นความสำเร็จของมึงมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบหน้าที่การงานของมึง การแสดงของมึง หรือว่าในชีวิตของมึงหรือสิ่งที่มึงเลือกก็ตามอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของมึงทุกครั้งที่ได้เห็น เราก็รู้จักกันมาไม่นานก็จริงเนาะแต่มันเหมือนมันสนิทกันมาก ก็คงอยากจะบอกว่ากูภูมิใจในตัวมึงแหละภูมิใจในตัวมึงมากๆกูมั่นใจว่ามึงเป็นคนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งมึงไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรแล้วแหละเพราะว่ามึงน่าจะใช้ชีวิตมาอย่างดีแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็คงจะจดจำแต่ภาพที่ดีๆแล้วก็ภาพที่รั่วๆ ที่มึงได้ทิ้งไว้บนโลกใบนี้ แล้วก็คงคิดถึงมึงมากๆไม่ว่ามึงจะอยู่หรือมึงจะไปจากโลกนี้แล้วก็ตามกูก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับให้กับมึงแล้วก็เพื่อนๆเสมอดังนั้นถ้ามึงไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเกิดจะอยากแดกอะไรขึ้นมาก็มาเข้าฝันกูนะเดี๋ยวกูทำบุญไปให้ถ้ากูตื่นนะ พูดถึงพี่จ่ายให้ฟังหน่อย ครับ มันเป็นความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหน คนเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นที่พึ่งทางความคิดได้เลย ธรรมชาติเขาว่ามีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว แล้วเขาไม่รู้ตัวโดยธรรมชาติอะในสถานการณ์ที่ผมต้องนำคนเยอะๆอะลึกๆกับผมไม่ได้มั่นใจนะ
แต่จะมีเขานี่แหละที่แบบผมแบบเฮ้ยพี่แบบโหแม่งทุกคนแม่งรอผมมาอะไรต่ออะไรเงี้ยการเป็นนายกก็เช่นกัน ถ้าใครในนั้นไม่อยากเป็นที่สุดน่าจะเป็นผมเพราะว่าผมรู้ว่ามันต้องดีลกับทั้งสื่อทั้งอะไรต่ออะไรเขาก็เป็นคนสอนในมุมที่ผมรู้สึกว่าแบบ มันต้องมีความกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยคือแกจะช่วยให้พลังเนี่ยตลอดครับผมว่ามันเป็นบอนดิ้งที่พิเศษ เพราะว่าเราสู้กันมาคนละแบบอะไรเงี้ยณวันเนี้ยฝั่งดนตรีเขาก็ได้โทรฟี่ของเขาไปเนาะเขาก็ได้สิ่งที่เขาพยายามสู้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันเหมือนเป็นการแวะให้กำลังใจกันตลอดเลยมันเลยเป็นแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็นี่ตั้งแต่มีรถตู้ก็คือเอะอะโผล่หน้าบ้าน เป็นคนที่คุยดีฟทอล์กแล้วไม่กี่คนที่ผมรู้สึกผมแพ้ได้แล้วผมได้อะไร ผมมักจะได้อะไรจากการคุยกับเขาอะไรแบบนี้ครับแต่ต้องคุยไปสักนานๆ สัก ห พั น่ กหนึ่ง อย นะ ขออีกนิดเดียวก่อนเป็นคำสุดท้าย อืม เพราะพี่บอกเซอร์เคิลของพี่มันเล็กเนาะแล้วมันก็ถูกเลือกมาแล้วด้วยพลังงานที่มี อืม อะไรเป็นคุณสมบัติสำคัญในเซอร์เคิลนี้ของพี่คะ ไม่มีนะครับหมายถึงว่า ผมว่าก็คงเหมือนแบบอินเนอร์เซอร์เคิลของทุกๆคนแหละเนาะมันแค่ต้องเข้ากันได้ แต่ที่ทำไมเราถึงมีเซอร์เคิลแค่นั้นมันอาจจะเป็นเรื่องเวลามากกว่าณจุดเนี้ยมันไม่ใช่ว่าผมไม่อยากรู้จักคุณสมบัติแปลกๆ แต่ว่าเราไม่มีเวลาเรียนรู้การหลอกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เป็นไงก็ได้ ให้เป็นตัวเองเนี่ยเป็นอย่างเมื่อกี้ยังได้เลยอย่างเมื่อกี้ยังมีเพื่อนอ่ะ คนแบบเมื่อกี้ยังมีเพื่อนมีน้องอ่ะคิดดูทุกคนก็น่าจะมีเพื่อนได้แหละ โอเค สุดท้ายและท้ายที่สุดจริงๆ last message คือถ้าสมมติวันนี้เราไม่อยู่ละพี่คิดว่าพี่อยากทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกใบนี้บ้าง ผมอะชอบความคิดนี้เสมอมา วิธีการที่ผมใช้ต่อโลกอะแล้วมันทำให้ผมแบบรักโลกนี้จริงๆอะคือการที่ผมทำตัวเองให้เต็มก่อน น้อยครั้งมากที่ออกจากบ้านแล้วแบบจ้องจะไปเอาอะไรจากใครอะไรเงี้ยคือเรามักจะออกจากบ้านด้วยความรู้สึกเต็มสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรเงี้ยมันเป็นจุดตั้งต้นของการตัดสินใจที่ทำให้ทุกวันนี้เรารู้สึกดีกับชีวิตหลายๆครั้งก็คือการที่เราเข้าหาทุก mindset ด้วยว่าเราไม่ได้จะไปเอาอะไรจากใครอะไรเงี้ยฝากบอกโลกด้วยนะครับ ขอทีเดียวนิดเดียวก็ว่ามันดูเป็นประโยชน์ แล้วคำว่าการเต็มกับตัวเองอ่ะมันมีวิธีการในรูปแบบที่มันเป็นรูปธรรมไหมคะหรือมันก็คือการคุยกับตัวเองไปเรื่อย คือหลาย ๆ ครั้งอะผมรู้สึกว่าเราติดกับของการจำกัดความ เช่นแบบรู้สึกอะไร ตอนนี้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอสถานการณ์มันต้องตอบหรือเราบังคับว่าต้องตอบอะเราก็ต้องเลือกคำศัพท์ แล้วถามว่าสมมติโกรธระดับ 7 ไฟลนก้นของก้อยกับเราก็อาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยสำหรับเราอะเวลามันเป็นเรื่องของตัวเองอะไม่ต้องจำกัดความ ถ้าผมรีบบอกว่าผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวผมอาจจะได้ก๋วยเตี๋ยวแต่ถ้าจริงๆแล้วผมแค่อยากสดน้ำซุปเฉยๆบางทีการอนุญาตให้ในพื้นที่ปลอดภัยของเราอะเรารู้ว่าเราขาดเหลืออะไรอะโดยที่ไม่จัดอะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้จากห้องการแสดงนะครับ มันช่วยเหลือผมมากๆในการรู้ก่อนว่าผมขาดอะไรนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วสิ่งจากนั้นมันง่ายครับเราก็แค่มองหาสิ่งพวกนั้นมาเติมอะไรเงี้ยขาดการกอดขาดการเล่นเกม ขาดการเอาหัวกระแทกกับหมาขาดการเดินรอบบ้านอะไรเงี้ยเราว่าจริงๆแล้วมันชิลมากมากๆมันเป็นเรื่องง่ายๆมากครับแต่ว่าพอมันผ่านโลกโดนบังคับจำกัดความมันดูยิ่งใหญ่เกินอะไรเงี้ย ๆ ตามนั้นค่ะทุกคน ก็วันนี้สำหรับก้อยก็ถือว่ามันเป็นตรูลายชีวิตคุณนัทกิจจริตคุณรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ต้นจนจบที่เรานั่งกันมาจนถึงตอนนี้ อยากให้มันมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ มีประโยชน์มีประโยชน์มีประโยชน์ แล้ว คุณ ก็ หมอ จริงๆวันนี้เป็นตัวแทนทุกคนมาขอบคุณที่ไปจอยวัยหนุ่ม อุ้ยพี่ขอบคุณใช่ไหม คือจากวัยหนุ่มเราก็แยกกันเลยเนาะจริงๆพวกเราคุยกันหลังบ้านตลอดว่าแบบอยากคุยด้วยอยากตอบแทนอะไรเงี้ย ขอบคุณครับดีใจที่ได้ไปเล่นเหมือนกันพี่ขอบคุณ เออ มากขอบคุณค่ะ ฝากอะไรแม่เธอฝากสตูไหมฝากทุกอย่างเลย ไม่เดี๋ยว ไม่ขาย เดี๋ยวยิงแอดเองสตัว ฝาก มีทาร์เก็ตอยู่ฝากงานตอนนี้ของปีหน้าด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนไปชมผลงานก็ด้วยนะคะ ใช่ครับ นะตามนั้นพี่ ฝาก นัท ด้วย thank นะครับ you มากขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อยากให้ใครคุณอยากให้ใครมารายการนี้ไหมหลัง ผม จาก อยา สั ก ม ให้ ภาษณ์ คุณคุยกับใครใช่ไหม เออ อยากเห็นคุยกับผู้หญิงที่ energy เหมือนก้อยอะ ใครอ่ะ คืนนี้ไปดูทำกันบ้านมาลาซัปเปอร์แล้วก็จะรู้สึกว่าความน่าสนใจหนึ่งที่เราเจอคือ เหมือนทุกคนอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้น 15% หรือ 20%เทียบกับรายการอื่นๆนะ
และเนี่ยกำลังสนใจว่าแบบ ถ้าต้องคุยกับคนที่แบบว่าผู้ใหญ่กว่าจริงๆอะแบบว่า อ๋อเขาผู้ใหญ่กว่าเรา เขาผู้ใหญ่กว่าเรา แต่เป็น energy คล้ายๆกันอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคอมเมนต์กันมานะคะ คนที่ดูผู้ใหญ่กว่า แต่ energy ใกล้เรายังคิดไม่ออก thank you ค่ะพี่นัท ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคน บ๊ายบาย